ดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตังชายแดนนะครับระหว่างเชียงใหม่ลำพูนมาดูวัดหนึ่งครับจากถนนนี่นะครับทางหน้าเขาก็จะหันมีหูปั้นจ้างนะครับตัวจัดใหญ่เลยนะครับเป็นจ้างนะครับของวัดหนองจังคืนนะครับจ้างนี่เปิ้นก็แปลงทรงเครื่องเลยนะครับใส่เป็นโลหะฉลุลายนี่นะครับสีทองเลยครับเอามาหุ้มจ้างไว้เนาะมีป้ายประวัติอยู่ตรงนี้นะครับบ้านหนองจังคืนครับอันนี้เป็นประวัติความเป็นมาโดยย่อของบ้านหนองจังคืนนะครับที่เปิ้นเพราะว่ามีเจ้ามีอย่างที่มาหักสาวที่นี่นะครับแล้วก็มีการไล่จ้างไปเอามีดฟันจ้างอย่างนี้นะครับเนาะก็ตามนั้นนะครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมนะครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อวัดครับวัดหนองจังคืนนะครับจากป้ายวัดนะครับรูปปั้นจ้างทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าวัดทางด้านทิศตะวันตกนะครับประตูเข้าวัดก็จัดงามครับเป็นทะลุลายด้วยโลหะสีทองนะครับทางหน้าก็มีสิ่งอยู่2ตัวนะครับนี่เป็นมาทางตะวันออกนะครับเป็นทางทิศตะวันออกมาทางนี้คิดว่าน่าจะเป็นหน้าวัดแต่ดั้งแต่เดิมนะครับจะเห็นว่ามีศาลาใหญ่เลยนะครับยาวไปปุ่นนะครับตกแต่งจัดงามเลยครับมีหน้าบานมีอย่างนะครับสวยงามจากถนนที่เขาแยกเข้ามาตะกี้นะครับนี้เขามาอยู่ดูไปทางวันตกนะครับหน้าวัดนี่ก็จะหันหน้าไปทางวันออกนะครับจะหันว่าหน้าวัดก็จะมีสิงอยู่2ตัวตั้งอยู่บนเสากำแพงวัดนะครับเนาะวัดจัดงามครับหน้าวัดก็มีสิงนะครับตัวตั้งขวานี่สิงตัวตั้งขวานี่น่าสนใจนะครับเพิ่นนั่งกราบอย่างอยู่น่าจะเป็นหางนาคเนาะครับแล้วก็พญานาคก็เคียนคอสิงไว้นะครับเนาะแล้วก็ลงมาแต่ตอนนี้บ่หัวพญานาคไปอยู่ทางใดนะครับเห็นก็ต้องห่างวันนะครับถูกกราบไว้ครับไปครับเราลองเข้าไปในวัดเพื่อนดูนะครับเข้ามาจะหันวิหารหลังใหญ่นะครับหน้าบันสีทองสวยงามเลยนะครับมีบันไดนาคนะครับบันไดนาคครับกู้จัดงามครับพญานาคผู้นี้ครับพญานาคจัดงามครับสำหรับพญานาคเอาบันไดนี่นะครับมีตัวมอมกราบไว้เรียบร้อยนะครับเนาะตัวของพญานาคนี่ก็จะมีเกล็ดสีเขียวนะครับเป็นเซรามิกนะครับสมัยหนึ่งเปิ้นนิยมเซรามิกนาคเปิ้นสีองค์งามนะครับพญานาคของผู้นี้นะครับเนาะจะเห็นว่ามีตัวมอมพร้อมนะครับเกล็ดก็เป็นเซรามิกอย่างที่ว่าตะกี้นะครับก็มีฮาวสแตนเลสคือคนเฒ่าได้สาวขึ้นนะครับพอหน้าบันเปิ้นเข้าหน้าบันเปิ้นก็จะมีรูปช้างเอราวัณอยู่ตรงกลางนะครับต่ำลงมาก็จะเป็นพญาวานอนนะครับกำลังสาวเครืออย่างก็เครือดอกพุตานนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีเทพลักษณ์อยู่นะครับต่ำลงมาก็จะเป็นมันเขาว่าเป็นรวงพึ่งนะครับก็เป็นรูปพญานาคเอาหางโจรกันนะครับเนาะส่วนตั้งแนบข้างอย่างนี้ก็มีลวดลายเป็นลายดอกพุตานนะครับก็จะเห็นว่าเป็นปูนปั้นนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นปูนปั้นนะครับจัดงามครับบริเวณเพดานนี่ก็ติดกระจกนะครับเป็นกระจกเงาแล้วก็เอาลวดลายอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะครับเป็นลายดอกนะครับเครือดอกนะครับ
เข้ามานะครับเข้ามาดูตั้งในนะครับก็จะหันว่าบริเวณเพดานด้านบนนี้เพื่อนใช้วิธีเขียนสีนะครับเขียนสีเป็นนั้นสัปทนนะครับสัปทนแล้วก็ลุ่มลงมาก็จะมีเทวดาเรียงเป็นแถวเลยนะครับที่เป็นรูปเทวดาเนี่ยครับลงมาก็จะเป็นรูปเขียนสีนะครับเป็นอันทศชาติของพระพุทธเจ้านะครับก็มีตั้งแต่เดมีใบนะครับมีอันมหาชาโนกอย่างนี้นะครับก็มีเป็น10อันทศชาตินะครับก็10ชาตินะครับมีสุวรรณ3นะครับทางซ้ายส่วนนอกขวานี่ก็เป็นพระมโหสถอย่างนี้นะครับเนาะใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องอันทศชาติก็จะรู้ดีว่าแต่ละชาติเป็นอย่างไรนะครับมาทางด้านนี้ครับก็จะเป็นประตูข้างนะครับพวกก็ทำเป็นซุ้มโหงนะครับซุ้มโหงซุ้มนาคนี่นะครับแล้วก็มียอดเป็นพระธาตุอยู่ตรงบนนะครับหลังอันซุ้มพุ่นก็จะเป็นผู้เขียนนะครับผู้เขียนสถานที่สำคัญทั้งบนก็เป็นสังเวชนียสถานที่อันเมืองอินเดียนะครับมีสถานที่ปณินิพพานนะครับมีพระธรรมเมกะสูตรสถูปนะครับที่ทรงแสดงปฐมเทศนานะครับเมืองสารนาถเนี่ยนะครับส่วนตั้งลุ่มนี่ก็จะเป็นของบ้านเฮานะครับเป็นเจดีย์พระนางจามเทวีนะครับที่เป็นเหลี่ยมนี่นะครับส่วนตรงเพก็เป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเนาะปิกมาดูซุ้มนะครับซุ้มข้างนี่จะหันว่าต่างกลางนี่ก็จะเป็นอันหุบจ้างนะครับมีหุบจ้างอยู่เหมือนกับชื่อวัดเปิดนะครับว่าเป็นวัดอันหนองจังคืนนะครับเนาะส่วนตั้งลุ่มนี่ก็เป็นไม้แกะสลักนะครับแกะสลักงดงามเลยนะครับเพิ่นก็เอาพลาสติกปิดทับไว้กันนกกันแมงนะครับส่วนลายแกะสลักนั่นก็จะเป็นลายอันยักษ์กับหนุมานน่าจะเป็นบาแจ้หนุมานนะครับเป็นหมู่อันเพราะว่ากระบี่นะครับหมู่กระบี่นี่ก็สู้กันอยู่นะครับเนาะลวดลายทางข้างก็จะเป็นปูนปั้นนะครับน่าจะเป็นปูนปั้นปูนพิมพ์มาอย่างประมาณอย่างอันนะครับเนาะที่เป็นนิยมกันจากอันซุ้มประตูข้างนะครับมาที่ประตูลักนะครับจากเพดานลงมาก็จะเห็นว่าประตูลักก็คล้ายๆประตูข้างนะครับเป็นซุ้มอันทรงพญานาคกับซุ้มโหงนะครับแต่ว่ามี2ชั้นเนาะประตูข้างไม่มีชั้นเดียวนะครับนี่มี2ชั้นส่วนตรงบนก็เป็นเหมือนยอดธาตุเนี่ยครับอยู่บนฐานแท่นนะครับตรงกลางซุ้มก็จะเป็นนั้นนกยูงนะครับนกยูงลำแพนนะครับเนาะตั้งลุ่มนี่ก็เป็นฐานทรงปราสาทนั่นนะครับส่วนประตูของเปิ้ลนี่ก็เปิ้ลแกะสลักไม้ติดคำงดงามเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับน่าจะอันอย่างรามเกียรติ์นะครับเนาะเป็นนั้นพระรามแผงซ้อนอย่างแล้วก็มีหนุมานอย่างอยู่ตัวนี้นะครับอันนี้มีพระรามนะครับอันนี้ก็มีหนุมานอย่างนะครับก็แกะไว้สวยงามนะครับติดทองติดคำจ้างามเลยครับส่วนตรงเพก็จะเห็นว่าตัวผนังนะครับมันก็เขียนเป็นรูปเทวดานะครับเนาะยืนพนมมือ2ข้างทางข้างซ้ายนี่เป็นเทวดาทางข้างขวานั่นก็เป็นนางฟ้านะครับเนาะนี่ก็เป็นซุ้มด้านทางซ้ายนะครับซุ้มทางซ้ายก็จะเห็นว่ามีหูแกะสลักนะครับทางนี้ก็หูแกะสลักก็บ่เหมือนทางปุ้นนะครับจะแตกต่างกันไปนะครับนี่ก็จะเป็นยักษ์ถือกระบองนะครับอยู่2ข้างนะครับก็งดงามดีนะครับสำหรับทางด้านหน้าของวิหารวันนี้ก็เข้าวิหารมาได้บ่ใจวันพระวันศีลนะครับพอดีมาเป็นวันธรรมดานะครับเสียดายบ่ได้เข้าไปนะครับแต่จะเห็นว่าตรงนี้มันใจภาพวาดเป็นส่วนใหญ่นะครับบ่ได้ใจแกะสลักอะไรอย่างนะครับทางหลังอันลวงพึ่งนี่นะครับเพิ่งก็จะเป็นรูปวาดนะครับของพระพุทธเจ้าเทศนาแก่บริษัท4นะครับเนาะแล้วก็ทางหลังนี่ตรงลวงพึ่งก็เป็นลายนาคนะครับเนาะครับไปดูอย่างอื่นต่อนะครับจาก
วิหารนี่นะครับวิหารนี้เขาจะไปทางขวาก่อนนะครับทางเหนือเนาะเขาจะลองไปทางเหนือก่อนนะครับจะเห็นว่าทางเหนือนี่ก็จะมีอันศาลาอเนกประสงค์ยาวไปพุ่นนะครับทางหน้านี่ก็น่าจะเป็นอันหอเสื้อวัดนะครับนี่ก็น่าจะเป็นหอเสื้อวัดเนาะของทางวัดเปิ้ลนะครับก็ไหว้สาหอเสื้อวัดแต่ถ้าเราดูไปทางพุ่นนะครับทางวันโตกก็จะเห็นว่ามีอาคารจัดงามอยู่ตรงพุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปพอกันเนาะเรามาดูทางข้างของวิหารก่อนนะครับโอ้ทางพื้นหลังเปิ้ลก็ใช้กระจกสีเขียวติดจัดงามเลยนะครับส่วนที่เป็นคันถ้วยอย่างของเปิ้ลนี่นะครับหรือว่ากำยันเนี่ยเปิ้ลแปลงเป็นรูปหงส์นะครับเนาะรูปหงส์ส่วนอันจอกฟ้าอย่างเนี้ยก็จะเป็นอันเป็นอันพญานาคนะครับโอ้พญานาคจัดงามครับสำหรับเจ้าฟ้าที่นี่นะครับก็มีตัวเฮลาหรือว่าตัวมอมกราบไว้เรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้เป็นด้านข้างของวิหารนะครับจะเห็นว่าซุ้มหน้าต่างของเปิ้ลนี่เปิ้ลก็จะทำเป็นอันซุ้มทรงปราสาทเหมือนกันนะครับเหมือนกับซุ้มประตูข้างประตูหน้านะครับตรงกลางก็จะมีนกยูงนะครับแล้วก็อันบานหน้าต่างแต่ละบานนี่เพิ่นก็ทำเป็นแกะสลักนะครับบ่เหมือนกันนะครับแต่ละบานละบานอันนี้ก็เป็นรูปจ้างนะครับสลับกับนกยูงนะครับสำหรับหน้าต่างวิหารครับเอามาตะวันตกนะครับถัดจากอันศาลาอเนกประสงค์นี่ก็จะหันว่าน่าจะเป็นหอไกลนะครับนี่น่าจะเป็นหอไตรนะครับหอไตรโบราณเลยนะครับตาเป็นหอไตร2ชั้นนะครับชั้นบนเป็นไม้ส่วนตั้งลุ่มนี่ก็จะเป็นปูนนะครับเนาะตั้งลุ่มเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ที่น่าสนใจคืออันหน้าบันนี่ครับโอ้แกะสลักไว้จัดงามครับงดงามมากสำหรับหน้าบันพวกนี้นะครับเป็นไม้แกะสลักนะครับเป็นรูปดอกน่าจะเป็นดอกพุตานนั่นนะครับเนาะเป็นดอกพุตานใช้ไม้แกะสลักแบบโบราณเลยนะครับลวดลายงามนะครับตรงกลางนั้นก็จะมีลายเป็นลิงนะครับเป็นลิง2ตัวเอาหน้าเข้าหากันแล้วก็อยู่ระหว่างดอกพุตานนะครับต่ำลงมาตรงที่เป็นนั้นเป็นรวงพึ่งนี่ก็จะเป็นพญานาคนะครับเป็นไม้แกะสลักแล้วก็นาคเพิ่นมีปีกด้วยนะครับเนาะเป็นนาคมีปีกตึงตังแนบข้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ลายงดงามนะครับที่นี่นะลายเพิ่นจัดงามเลยครับสำหรับอันลวดลายหน้าบันนี่นะครับถึงชุดเลยนะครับเนาะตรงบริเวณเสาก็จะเป็นเหมือนรักร้อยนี่นะครับเป็นรักร้อยบริเวณเสาแล้วเปิ้นอันแกะสลักไม้นะครับทางบนปุ้นเกาะจะเห็นว่ามีลวดลายอยู่ตัวนะครับเป็นลายหน้าบันเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆนะครับมีทางเตียวขึ้นหอไกนะครับน่าจะเป็นหอไกนะครับเสาตั้งลุ่มนี่ก็ใช้เป็นนั้นลายปูนนะครับปูนที่เปิ้นพิมพ์มานี่นะครับแล้วก็มาติดไว้นะครับเนาะแต่ก็ติดได้สวยงามเสาเป็นเสาเหลี่ยมนะครับไม่ใช่เสากลมเนาะแล้วก็มีประตูตั้งเข้านะครับบนประตูตั้งเข้านี่ก็เป็นซุ้มนะครับซุ้มเป็นซุ้มพญานาคนะครับมีเครือดอกไม้นะครับอยู่ตรงลุ่มน่าจะเป็นดอกกุหลาบกับดอกอย่างนี้นะครับแล้วก็มีประตูครับเป็นประตูไม้เรียบๆธรรมดานี่นะครับเนาะนี่ก็จะเป็นด้านที่จะเข้าไปจังหอไตนะครับแต่ก็เข้าไปไม่ได้นะครับวันนี้ก็ปิดนะครับโอ้พญานาคจัดงามนะครับเนาะข้างบนหอไตนี่นะครับเป็นไม้นะครับเนาะข้างบนหอไตเป็นไม้แล้วก็บริเวณหน้าต่างนะครับเพิ่นก็จะมีเหมือนจะห้องว่าเหมือนกันหน้าบันก็ห้องอะไรอย่างนะครับเป็นไม้แกะสลักนะครับตกแต่งอยู่นะครับทางหลังพุ่นก็จะเห็นว่าเหมือนกันนะครับมีชานออกไปตัวนะครับส่วนตั้งลุ่มของอาคารเนี่ยก็จะเป็นอาคารปูนนะครับดังนั้นหน้าต่างอย่างของเปิ้ลนี่ก็เป็นปูนนะครับแล้วก็มีซุ้มเหมือนกันนะครับมีซุ้มอยู่เหนือหน้าต่างนะครับแล้วก็ซุ้มเป็นปูนนะครับเป็นปูนพิมพ์นี่นะครับแต่ก็ลวดลายงดงามดูผัดๆเพลินๆก็เหมือนกับ
ของพม่าเหมือนกันนะครับเป็นจ่อๆขึ้นไปนะครับแต่มันน่าจะใจศิลปะพม่านะครับจากตังด้านข้างของวิหารนะครับเรามาดูตังหลังเนาะหลังวิหารก็จะเห็นว่ามีตางเตียวขึ้นของอันพระสงฆ์นะครับของตู้เจ้าเนี่ยนะครับเป็นขั้นใดขึ้นไปนะครับลองเตียวขึ้นไปนะครับมีพญานาคเฮาบันไดพร้อมนะครับเตียวขึ้นบันไดมาก็จะเห็นว่าตั้งซ้ายมือนี้นะครับเป็นทางเข้าอันวิหารเนาะซึ่งเป็นตั้งหลังนะครับอันนี้สำหรับตู้เจ้าขึ้นนะครับก็มีซุ้มอย่างเหมือนตั้งหน้านะครับแล้วก็ที่มีตรงนี้แหมอย่างที่น่าสนใจก็คือว่าเพื่อนมีรูปเขียนนะครับเป็นภาพเขียนเรื่องราวนะครับของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับเนาะเป็นเรื่องราวของการทำนาพ่องนะครับปลูกข้าวพ่องนะครับเพื่อนบอกว่าสมัยก่อนนี่ก็พศ 2400บ่มีโฮงสีข้าวอีกนะครับเนาะบ่มีโฮงสีข้าวก็ชาวบ้านก็มาช่วยกันตำข้าวพ่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวว่าจะอันนะครับเนาะบางอันก็จะเป็นเรื่องราวสีไข่ซีดไปพ่องแล้วนะครับเรื่องราวนักเรียนมาเรียนหนังสืออย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับแต่ก่อนก็เรียนกับวัดกับวาตู้เจ้าไปค้นสอนว่าอันเตอะนะให้เรือนไปพ่องแล้วครับสำหรับรูปนะครับทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปที่เป็นว่าเป็นจุลกฐินนะครับเป็นพิธีทำจุลกฐินของคนสมัยโบราณนะครับที่จะต้องมาสาวได้ย้อมเส้นได้แล้วก็เอาไปต่อทำเป็นผ้าจีวรนะครับคือเซตภายในวันเดียวนะครับเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันแท้ๆนะครับแล้วก็เอาไปตานเนี่ยก็เป็นบุญใหญ่บุญหลวงนะครับทางบนก็มีการแสดงว่าบ่มีน้ำประปาต้องใจน้ำบ่ออย่างนะครับมีการใจม้าใจอย่างนะครับเนาะส่วนประเภทเป็นเรื่องราวของพระมาลัยนะครับพระมาลัยโปรดนะครับที่เปิ่นไปเห็นนรกมานะครับว่ามันน่ากลัวจะได้แล้วก็เลยมาโปรดเจ้าบ้านนะครับมาเทศมาอย่างให้เจ้าบ้านในหูนะครับเพื่อได้กลัวต่อบาปนะครับส่วนประเภทก็เป็นพุทธประวัติต่างๆนะครับเนาะก็นวาดเขียนไว้ได้โคตรงามดีนะครับสำหรับหลังวิหารนี่นะครับเนาะแล้วก็มีความรู้บันทึกประวัติศาสตร์เสียดายมันค่อยจางไปหน่อยครับเพราะว่าอาจจะโดนแดดในช่วงตอนไม่แรงอย่างนี้ครับเพราะแดดทางไม่แรงมันฮ้อนเนาะทางวันตกนี่นะครับเนาะสีอาจจะซีดไปพ้องครับจากอันหลังวิหารนะครับจากหลังวิหารนี่ก็ดูไปทางวันโต๊ะเขาก็จะหันพระธาตุนะครับอยู่ใกล้ๆกับหอไกนี่นะครับก็มีพระธาตุสีทองนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นพระธาตุที่บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับใจติดทองติดคำอย่างงดงามนะครับแต่เดิมนี่ก็จะไม่ใช่เป็นคำนะครับเป็นปูนนะครับเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับเมื่อว่าอันตัวองค์พระธาตุนี่ก็จะเป็นทรงระฆังนะครับระฆังคว่ำตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับย่อมุม20เนี่ยย่อมุม20นี่นะครับนะครับเป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วหลุ่มลงไปนะครับมีซุ้มจรณำถึง4ด้านนะครับเป็นซุ้มจรณำบ่ได้ยื่นออกมานักนะครับแล้วก็มีพระเป็นพระพุทธรูปยืนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเอาไปกอยใกล้ๆนะครับทางหนทางที่จะเข้าพระธาตุนะอยู่ทางใต้นะครับอยู่ทางทิศใต้ก็จะเห็นว่ามีทางเข้านะครับแล้วก็มีตัวมอมนะครับตัวมอมอยู่2ข้างทางเข้าที่อันเป็นซุ้มนี่นะครับเนาะแล้วก็มีประตูเข้าไปนะครับก็จะเป็นองค์พระธาตุสีทองนะครับอยู่ตรงบนก็จะมีชัดมีอย่างพร้อมนะครับลองเตียวเข้าไปดูนะครับทางด้านหน้านี่จะเห็นว่ามีพระนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับปางนั่งสมาธินะครับแล้วก็ใส่กรอบกระจกไว้อย่างดีเลยนะครับเนาะขึ้นไปนะครับก็จะเป็นซุ้มนะครับซุ้มจรณำที่มีองค์พระอยู่นะครับเป็นพระยืนนะครับเนาะเป็นพระยืนครับอันนี้ก็เป็นปางที่ว่าประทานพรนะครับเนาะทางด้านทิศใต้นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองไปพอทางด้านวันออกนะครับบนไปนะครับต่อปูก็จะเป็นพระวิหารนะครับเนาะ
ด้านวันออกเนี่ยครับด้านทิศตะวันออกนี่ก็จะมีพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับเป็นปางมันปางชนะมารองค์จัดใหญ่นะครับตั้งอยู่นะครับส่วนในซุ้มจรนำที่ว่านะครับตรงโบนปุ่นนะครับก็จะเป็นพระยืนนะครับยืนตรงเลยนะครับที่ผมมองว่าเป็นปางอะไรอย่างนะครับยืนตรงเลยนะครับเนาะอยู่ในซุ้มจรนำครับซึ่งก็ในซุ้มเพิ่นก็แกะสลักอันดุลนะครับเป็นดุลลวดลายงดงามนะครับถ้าไปทางเพก็จะเป็นหอไก่นะครับเป็นหอไก่ครับทางข้างนี่อันพระธาตุบริวารนี่พวกก็ทำเป็นพระธาตุทรงปราสาทแบบสแตนดาร์ดว่านะครับเห็นมีขายนักนะครับอย่างนี้เนาะแต่ก็เอามาใช้ง่ายดีนะครับทางด้านเหนือก็มีพระพุทธรูปแต่องค์น้อยๆนะครับองค์น้อยๆอันนี้ต้นไม้สลีก็มาขึ้นพระธาตุแล้วนะครับโอ้โหเฮียใดนะครับเนาะถ้าต้นใหญ่ไปพระธาตุจะเดือดร้อนเหมือนกันนะครับเนาะขึ้นไปทางบนนะครับก็จะเป็นซุ้มจรนำอย่างว่านะครับแล้วก็มีพระยืนนะครับแต่ว่าอันนี้เปิ้นยกมือขึ้นเป็นแขนด้านซ้ายนะครับเนาะเป็นด้านซ้ายผมไม่รู้ว่าปางอะไรอย่างเหมือนกันนะครับหน้าตาเพื่อนก็เป็นของโบราณนะครับเป็นพระปูนปั้นนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทิศเหนือนะครับทิศเหนือถ้าเราไปดูทางทิศตะวันตกนี่จะเป็นอย่างไรนะครับทางตะวันตกนี่บ่มีพระพุทธรูปนั่งอยู่ตรงลุ่มนะครับจะเห็นว่าตรงฐานนี้นะครับก็จะเป็นลายเปิ้นดุลนะครับดุลโลหะมาเป็นลายดอกนะครับดอกประจำยามนะครับขึ้นไปทางบนนะครับแล้วก็จะเห็นว่าพระที่ยืนก็จะเป็นยืนตรงเหมือนทางวันออกนะครับโอ้ปางอะไรอย่างนะครับเนาะแต่เป็นพระยืนครับเหมือนกันกับทางวันออกเลยนะครับสำหรับวัดหนองจังคืนนี่นะครับตำรากำนานเรื่องเล่าเพิ่งก็ว่ามีเจ้านะครับเป็นเจ้าเหล่าปูนนี่นะครับมาฮักสาวทางบ้านนี้นะครับเนาะเป็นสามัญชนนะครับเนาะเสร็จแล้วก็เปิ้นมาแอวก็ปรากฏว่ามีจ้างเผือกนะครับจ้างเผือกของเจ้าเชียงใหม่เนี่ยมานะครับมาอาละวาดแถวนี้แล้วเปิ้นก็เลยเอามีดไล่ฟันจนจ้างเนี่ยหวนคืนไปนะครับก็เลยบอกว่าเป็นจ้างคืนนะครับจ้างคืนไปทางเชียงใหม่นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับเรื่องราวเต็มๆกับผมใส่ไว้ในที่อันโพสต์นี้แล้วนะครับหรือว่าจะลองไปเสาะหาดูอ่านก็ได้นะครับ สุดท้ายมันจะเป็นเรื่องเศร้าสักหน่อยนะครับเนาะจากวิหารเนี่ยครับวิหารจัดงามครับลวดลายนาคอย่างเปิ้นตรงข้างวิหารนะครับก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับดูไปทางวันออกนะครับก็จะเห็นว่ามีรูปปั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับด้านข้างพระวิหารนี่นะครับมาทางวันออกนี่ก็จะเห็นว่ามีป้ายประวัติวัดหนองจังคืนนะครับเนาะเป็นว่าประวัติวัดนะครับเปิ้นก็บอกว่าปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับการสร้างนะครับพบหลักฐานเหรียญพระนางเจ้าจามเทวีนะครับมีข้อความหลังเรียนว่าเป็นที่ระลึกครบ700 ปีนะครับ700 ปีนะครับวัดหนองจังคืนละปูนนะครับเมื่อ1 พฤษภาคม 2512นะครับอันนี้ก็ถ้าจะเมินนานแล้วนะครับวัดนี้นะครับคาดว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่18ก่อนนะครับเนาะจากป้ายนี่นะครับมาทางใต้นะครับจะเห็นว่ามีรูปปั้นของครูบานะครับสีทองนะครับเป็นรูปปั้นตั้งอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของครูบาจันตะอนาวิโลนี่นะครับเป็นเจ้าอาวาสเก่าของที่นี่นะครับเนาะก็เปิ้นก็มีความสามารถหลายอย่างนะครับเก่งกาจในเรื่องของเครื่องรางของขลังตัวนี้ครับเนาะก็เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกๆของวัดหนองจังคืนนี่นะครับก็ทำปลูกปั้นไว้นะครับสามารถมากราบมาไหว้มาสาขอพรได้นะครับนี่เพิ่นก็ตั้งไว้ตั้งหลังก็จะเป็นประวัติของครูบาเจ้านะครับ
ก็มีซุ้มจัดงามนะครับมี6อันนกยูงอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีป้ายประวัติเป็นควรจะลึกไว้บนแผ่นหินเลยนะครับเนาะก็มาอ่านเอาได้นะครับสำหรับศิษยานุศิษย์คงทำไว้นะครับเนาะทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็มีรูปปั้นของอันพระพิฆเนศอยู่นะครับเนาะเป็นรูปปั้นพระพิฆเนศครับจากรูปปั้นพระพิฆเนศมาทางด้านนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิตู้เจ้านะครับเป็นทำเป็นแถวไว้นะครับเนาะจากรูปปั้นครูบานี่นะครับครูบาเพิ่งก็หันหน้าไปทางบนโต๊ะนะครับก็จะเห็นวิหารหลังใหญ่นะครับก็มีกุฏิของเจ้าอาวาสตั้งอยู่นะครับก็ประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับวัดหนองจังคืนนะครับเป็นวัดหนึ่งที่เก่าแก่น่าสนใจนะครับที่จะมาเยี่ยมมาชมใครมีโอกาสมาตั้งเพนะครับมาตั้งเลาะถนนข้างปิงห่างมานะครับเป็นเขตแดนของจังหวัดเชียงใหม่กับลำพูนนะครับอยู่ติดกันแต่ว่าวัดนี้เพิ่นอยู่ทางลำพูนนะครับเนาะก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็ร่มรื่นนะครับเขาก็เข้าวัดเข้าวาเนาะจ้างยังกลัวคนนะครับที่จะคืนไปเนาะคนเฮาก็ต้องรู้จักที่จะกลัวบาปกลัวกรรมกลัวสิ่งบ่ดีก็ทำแต่ความดีดีกว่านะครับชีวิตจะได้บ่ต้องกลัวอะไรอย่างนะครับแล้วก็เดินไปตามหนทางอันสงบเย็นของพระพุทธเจ้านี่นะครับเราก็จะออกไปจากวัดทางประตูด้านที่ตะวันตกนะครับประตูตะวันตกนี่ก็จัดงามนะครับเป็นประตูใหญ่เข้าวัดได้ทางด้านนี้นะครับวัดมีประตูทั้ง4ทิศเลยนะครับเนาะวันนี้สวัสดีครับจากลุงตีโวครับ